ไม่ยอมลงจากรถด้วย ไม่ยอมลงคนขับรถลงมาแล้วสนุกไหมครับ แอร์เย็นฉ่ำเลย โอ้ขอบคุณลูก ขอบคุณกวินขอบคุณคุณลุงยังครับ ขอบคุณครับ โอ้ย